เนี่ยพอดูกระเดียนะเบอร์ตัวเนี้ยอย่าซียังเชื่อนะบอลตัวเล็กตัวเนี้ยโอ้เดี๋ยวเนื้อบาดทับพ่อทุกพรัวนี่ตาใครไม่นิชคนละแต่เมียเบบเพนกิจก็เลยตักเลยเย่ตักใครตักเลยเจ้าก็ล่ะมาจะปุ๊บเวทเนี่ยฮะ